ยังใหม่ครับยังมาเมืองไทยไม่เท่าไหร่บอกเดินไม่เป็นไรอ่ะคู่ต่อไปยอดเพชรเล็กเจโมไฟขับบางปีกินดีมารอแล้วท่านโดนได้เลยครับแล้วก็ที่ห้ามีการปรับมวยไทยกับไรลิ่งเกียรติการคู่ห้าส่วนตัวได้ครับแต่งตัวเลยนะทุกคนแต่งตัวได้เลยนะครับคู่ที่หกเข้าหอขอทางการกับตูลิ่งเกียรติแปดลูกพิษครับติดเด่นต้นกับเพชรวีล็อกสองอาการแต่เจ้าลูกสองที่ผลกับข้าวเต้ต้องจักรวาลมวยไทยเราเห็นนักมวยว่าดูแล้วคู่แล้วหลังนี่แต่งตัวให้เร็วเลยนะครับเขาเป็นมวยใหม่ๆเราต้องจัดเอาส่งเสริมเขานะครับที่เป็นมวยต่างชาติการชกกับมวยไทยบ้างนะครับถ้าไม่มีคุณสมเด็จเด็กชุดนี้ไม่ได้ชกหรอกครับถ้าเกิดไทยใครเขาไม่จัดเป็นมวยใหม่แล้วก็หาผู้ยากผู้หญิงนะครับเป็นเล็กแบบนี้นะครับเราประกาศได้เลยนะที่สมเด็จเท่านั้นนะครับแล้วก็พี่น้องเทศบาลนะของเราแห่งนี้นะครับที่จัดมวยเล็กอย่างนี้ไปอย่างนี้ให้มีประสบการณ์บนเวทีแต่จะนั้นเขาไม่ว่าครับนี่เขาได้รับเรียนการไหว้ครูแบบสวยงามแบบนี้ครับผู้มวยแต่งตัวได้เลยนะคู่ที่สี่คู่ที่ห้าคู่ที่หกคู่ที่เจ็ดเตรียมไปเลยครับโอเคจบครับแซงอ่ะไปถึงนะครับเนี่ยไปก่อนใหม่นะช่วยย่องดีๆมาเมืองไทยไหนต้องมีเรื่องกับย่องก่อนมาเมืองไทยเพื่อต่อยมวยไทยเมื่อมาเฉพาะรายการคุณส้มเด่นโดยเฉพาะนะครับมาเป็นงานอื่นไม่ต้องติดต่อไม่ไปหรอกรายการอื่นไม่ไปครับมาเพื่อรายการของแล้วก็เตือนในเจ้าหน้าที่มวยไทยไฟชกนั้นก็ช่วยสมเด็จด้วยนะสมเด็จหามาให้อย่างนี้นะครับหายากนะมวยหญิงใหม่ๆอย่างนี้ด้วยกันนะครับทั้งหนักนี้เวทนี้นะครับโอเคยกที่หนึ่งผู้ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมผู้ต่อไปยอดเพชรเล็กเกโมไฟขับกับปีกินดีและผู้ห้าอีกามาไทยกับไรลิ่งเกียรติแปดเอาละดูมาเป็นตัวอ่อนน้อยเขาอันเลยวันเป็นเต้าเห็นเรื่องตั้งนี้โอ้ยของจริงชิดตีพักวัดลงหน้าแต่โดนต่อยหน้าไปหน้ากำโดนปัดจับไปเท่าไรก็แต่ว่าไม่ตกแพ้จับมาแพ้ให้สูงเอาแพ้ให้สูงไปครับสามจบเดือดลูกเดียวนะอัดเขาเลยต้องโต้ครับฟังกันเลยฟังกันถ้าโต้มามีสนุกมีเฮมีฮาไอ้เข้าไปอัดเข้าไปรายการนี้เป็นรายการโอเวอร์ครับหมดยกที่